สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นตะเกียบนะครับเป็นตะเกียบไม้ไผ่นะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วนี่คือเหลือจากการทานรับประทานนะครับดีกว่าทิ้งไปนะครับนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากตะเกียบไม้ไผ่ครับผม